ความสุขแค่นี้ก็ได้โดยมองโลกมองไทยบายธีรพัฒน์ไม่ต้องเถียงทุกเรื่องก็ได้ไม่ต้องชนะทุกครั้งก็ได้ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่คิดก็ได้ไม่ต้องมีความคิดเห็นทุกหัวข้อก็ได้ไม่ต้องพูดถึงความรู้สึกของตัวเองที่มีอยู่ทุกครั้งก็ได้ไม่ต้องบอกรักใครเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องยอมให้คนอื่นยอมรับเราตลอดเวลาทุกอย่างก็ได้ไม่ต้องเป็นที่หนึ่งเป็นที่สุดยอดตลอดเวลาก็ได้ไม่ต้องแสดงให้คนอื่นเห็นว่าฉันเก่งทุกเรื่องก็ได้ไม่ต้องใช้สิ่งของแสดงความสำเร็จของตัวเราเองแสดงว่าเราเป็นคนที่มั่งมีทุกครั้งก็ได้ไม่ต้องแคร์การตัดสินใจของทุกๆคนก็ได้ไม่ต้องเก็บเสียงของคนอื่นเอามาคิดก็ได้ไม่ต้องได้ดั่งใจทุกอย่างก็ได้ไม่ต้องตั้งกฎเกณฑ์กติกาที่เข่งคัดเพื่อที่จะกำหนดตัวเองก็ได้ไม่ต้องลดน้ำตาลลดของหวานลดแป้งลดของทอดลดช็อกโกแลตลดน้ำอัดลมตลอดเวลาก็ได้ไม่ต้องหวังให้ทุกคนต้องยอมรับในตัวเราก็ได้ไม่ต้องประสบความสำเร็จในวันนี้วันเดียวก็ได้ไม่ต้องสำเร็จทุกเรื่องสำเร็จเป็นบางอย่างก็ได้ไม่ต้องรอให้เรื่องใหญ่สำเร็จแล้วค่อยยิ้มทำเรื่องเล็กๆสำเร็จทีละเล็กทีละน้อยแล้วยิ้มก็ได้ไม่ต้องมีความสุขทุกวันทุกเรื่องก็ได้และสุดท้ายไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ทั้งนี้ครับถ้าเราเป็นบุคคลที่มีอะไรก็ได้และเราจะใช้ชีวิตและเราจะอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขจากที่เราเกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ